Honda หนีตายลดราคาสู้ EV จีน30ปีไม่เคยมีมาก่อนกับ Honda City EHEV SV นะครับไฮบริดลดราคาสูงถึง 40,000 บาทนะครับทั้ง2รุ่นย่อยเลยก็คือเป็นรุ่น SV แล้วก็รุ่น RS นะครับโอเคเราไปดูข้อแตกต่างของ2รุ่นนี้นะครับจะมีไม่มากสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเหมือนกันแล้วก็มีข้อแตกต่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับในรุ่น SV นะครับจะมีไฟหน้าเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับส่วนรุ่น RS นะครับจะเป็นหลอด LED นะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอก LED มาให้นะครับสเกิร์ตด้านหน้ากันชนด้านหน้าที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้เมื่อฝนตกกระทบนะครับของรุ่น RS นะครับในรุ่น SV ไม่มีมาให้นะครับก็คือจะมีส่วนต่างประมาณ 72,000 บาทนะครับเราก็ไปดูเอาเองนะครับว่ารุ่นไหนคุ้มดีส่วนต่างตั้งเยอะนะครับทุกท่านอ่ะโอเคเราไปดูข้อแตกต่างแล้วก็จุดแตกต่างออปชั่นของ2รุ่นนี้นะครับก็คือเป็นรุ่น SV แล้วก็รุ่น RS นะครับการใช้งานระหว่าง2รุ่นนี้นะครับก็จะมีออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น Honda Sensing แล้วก็ Engine Push Start มีมาให้เหมือนกันแล้วก็ Honda Levos นะครับในรุ่น RS นี้นะครับในรุ่น SV ไม่มีในรุ่น RS นะครับมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนะครับส่วนในรุ่น SV นะครับไม่มีม่านถุงลมนิรภัยมาให้นะครับมี Bike Sport Rear Cross Traffic Alert มาให้นะครับมีกล้อง360องศามีมาให้นะครับในรุ่น RS เนาะก็คือจะเป็น Honda City EHEV SV นั่นแหละจากปกติ 769,000 นะครับลดเหลือ 729,000 ครับทุกท่าน Honda City EHEV รุ่น RS นะครับจากปกตินะครับ 839,000 บาทครับลดเหลือ 799,000 บาทครับการราคาอย่างเป็นทางการอาจบนเว็บไซต์ทั่วประเทศเลยนะครับทุกท่านหลายคนก็อาจจะมองว่าลดราคาแต่ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับส่วนทางกันกับออปชั่นฟังก์ชันแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาใช้งานนะครับอาจจะยังน้อยอยู่หรือว่ากั๊กอยู่นะครับก็ไปพิจารณาเอานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งค่ายจีนแล้วก็ค่ายอเมริกาเองเกาหลีเองหรือว่าเยอรมันหรือว่ายุโรปเองเข้ามาแข่งขันนะครับว่าเราจะไปค่ายไหนดีนะครับผมในเงินเท่านี้เรากำเงินมาเท่านี้เนาะกำเงินมาเท่านี้เราจะไปค่ายไหนดีนะครับทุกท่านความน่าสนใจของ City นะครับก็จะมีทีเด็ดแล้วก็การประหยัดน้ำมันที่ค่อนข้างสูงหน่อยก็คือเขาเคลมไว้นะครับเคลมไว้อยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่เราไปขับจริงก็ไปดูอีกทีนะครับว่าได้ถึงไหมหรือว่าได้เกินหรืออะไรยังไงนะครับทุกท่านก็คือจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ยังน้อยอยู่นะครับขับจริงเนี่ยจะได้ถึง 27.8 กิโลเมตรไหมก็ต้องไปพิสูจน์อีกทีนะครับทุกท่านซึ่งปกติส่วนรถนี้นะครับทาง Honda Thailand ครับจะไม่ค่อยให้กันแบบเปิดแบบบนเว็บไซต์แล้วให้ทั่วประเทศนะครับทุกท่านก็คือจะให้แต่คนที่ไปสอบถามที่โชว์รูมก็คือให้แบบลับๆนะครับหรือบางคนอาจจะไปถามเซลล์หรือว่าถามทางโชว์รูมนะครับจะสอบถามแล้วถึงจะให้โปรโมชั่นส่วนลด 40,000 แบบนี้มานะครับผมหรือว่า 20,000 อันนี้คือสูงมากเลยปกติจะ 20,000 30,000 นะครับทุกท่านก็เรียกได้ว่าถึงจะได้ราคาที่มีส่วนลดแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับ Honda City EHEV เนาะ Honda City EHEV นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด109แรงมานะครับแรงบิด253นิวตันเมตรนะครับเมื่อทำงานร่วมกับเอนจินเครื่องยนต์นะครับเป็นไฮบริดนะครับขนาด98แรงม้าแรงบิดอยู่ที่127นิวตันเมตรนะครับขนาดเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.5 ลิตรนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ECVT นะครับใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับทุกท่านทำงานร่วมกับเอนจินเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรไฮบริดนะครับ98แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่127นิวตันนี้นะครับยอดขายรถเล็กซีดานแฮชแบ็ก5ประตูกรกฎาคม2567ก็เรียกได้ว่า Honda City ครองเบอร์1ของแชมป์ไปนะครับทุกท่านสองก็เป็น Toyota Yaris โอเคสำหรับวันนี้เที่ยวไทยบายเล็กก็ขอมาอัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์เพียงเท่านี้ครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับTaking shots at the enemy I'm gonna make it to the top, leave a legacy If I got something to say, you better let me speak Turn it up a new degree, bitch you ain't seen anything I pop off with the new rock Electronic, blow the sonic roof off I'm too honest when I take a few shots They're too toxic, need to take a new song And you cannot save me Cause I don't need saving It's everything I've been chasing All here for the taking Don't wanna test your luck with me I think I've had enough disease I'm sick of all the bad thoughts People who are half nuts You are not as tough as
shame. Scars to envy to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that. Oh. It's tough. Don't wanna test your luck with me. I think I'm bad enough to see. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have nots. You are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me.